ว่าสมัยนี้ไม่สำคัญแล้วค่ะพรหมจรรย์สำคัญประเทศไทยคือเขามีวัฒนธรรมมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วคือมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของผู้หญิงถ้ามันง่ายไปผู้ชายเขาก็ตัวเลือกเยอะการรักนวลสงวนตัวเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทยที่ปฏิบัติกันมาอย่างช้านานแต่มันมีมานานแล้วจริงหรือการรักษาพรหมจรรย์ไว้นั้นเป็นการคงคุณค่าของผู้หญิงหรือเป็นการตีกรอบให้ผู้หญิงกันแน่เรามักเชื่อมาโดยตลอดว่าสังคมไทยในอดีตนั้นเป็นสังคมชายเป็นใหญ่แต่หากเราย้อนไปดูจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วจะพบว่าแท้ที่จริงนั้นในภูมิภาคของเราผู้หญิงต่างหากที่เป็นใหญ่ในสังคมคำว่าแม่ในอดีตจะหมายถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นแม่น้ำหรือแม่ทัพอีกหนึ่งหลักฐานคือคำว่าเจ้าบ่าวซึ่งบ่าวแปลว่าคนรับใช้นั่นก็คล้องมาจากวัฒนธรรมเรื่องสินสอดที่ผู้ชายสมัยก่อนถ้าอยากแต่งงานกับฝ่ายหญิงเขาจะต้องเข้าไปเป็นคนใช้ให้กับบ้านฝ่ายหญิงจนกว่าครอบครัวฝ่ายหญิงจะยอมรับความเชื่อเรื่องการรักนวลสงวนตัวและประเพณีการแต่งก่อนอยู่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยอย่างจริงจังในช่วงรัชกาลที่ 5เพราะได้แนวคิดของชาวตะวันตกมาปรับใช้ในเรื่องของเพศเช่นผู้หญิงควรปฏิบัติตนอย่างไรถึงจะเหมาะสมและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเทศไทยจึงได้ถูกปลูกฝังแนวคิดเกี่ยวกับการรักนวลสงวนตัวและความประพฤติของสตรีซึ่งส่งผลสืบรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงปัจจุบันลองมาฟังมุมมองของคนกลุ่มหนึ่งต่อความสำคัญของพรหมจรรย์เรายังโดนหล่อหลอมและเลี้ยงดูหรือว่าพรหมจรรย์สำคัญเพื่อเหมือนเป็นการที่เขาเรียกว่าให้เราเนี่ยต้องระวังต้องรักนวลสงวนตัวต้องรู้จักเพื่อที่จะได้เกิดการแต่งงานแล้วมันก็เป็นการเหมือนอัพคุณค่าของผู้หญิงมีลูกถ้าไม่สอนเนี่ยเป็นความผิดพ่อแม่ถ้าเราคิดว่าเราไม่พร้อมที่จะสอนหรือรับผิดชอบเราอย่ามีคงจื้อก็พูดอย่างนั้นจริงๆถ้าผู้ชายเขารักเราเขาจะรอเราจนถึงวันที่แบบแต่งงานกันได้อยู่มันจะดีมากสำหรับตัวเราเองเพราะเราเป็นผู้หญิงอย่าลืมว่าผู้หญิงยังไงถ้าพลาดขึ้นมามีลูกในวัยที่ยังไม่พร้อมมันจะลำบากตั้งแต่ตัวแม่เองจนยันลูกและมุมมองจากคนอีกกลุ่มหนึ่งความแบบพรหมจรรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของผู้หญิงแล้วหนูว่าแค่ผู้หญิงเราเห็นคุณค่าในตัวเองก็คือดีที่สุดแล้วค่ะเรื่องพวกนั้นคือเดี๋ยวนี้หนูมองว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกไปแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรื่องบริสุทธิ์คือมันต้องขึ้นอยู่กับจิตใจภายในบุคคลมากกว่าค่ะถ้าเราไม่ทำสักอย่างหรือว่าเราไม่เห็นดีเห็นงามด้วยคือมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะว่ามันคือแบบชีวิตของเราแต่พอเราโตขึ้นเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะไรหลายๆอย่างที่เขาสอนมามันไม่ได้เข้ากับยุคสมัยนี้มันไม่ได้เข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมันไม่ได้เข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างก็คือแบบเมื่อก่อนคือจะเห็นว่าแบบการที่แบบพอแต่งงานเราค่อยมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบางทีมันก็เกิดปัญหาหย่าร้างเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นการแก้ปัญหาได้อย่างหนึ่งมันก็ต้องมีโอกาสที่จะเสียพรหมจรรย์เนอะกับใครเท่านั้นเองพี่ว่าการศึกษากันให้มันถ่องแท้พี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะสำคัญมากกว่าค่ะความบริสุทธิ์หรอจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นการที่เราอยู่กับคนที่เรารักแล้วเรามอบความบริสุทธิ์ให้เขามันก็ถือว่าเราก็คุ้มค่าแล้วนะในช่วงเวลานั้นๆนะคะจากบทสัมภาษณ์จะเห็นได้ชัดว่าสังคมไทยในปัจจุบันยังคงมีการถกเถียงกันในเรื่องของความสำคัญของพรหมจรรย์คนบางกลุ่มมองว่าพรหมจรรย์เป็นสิ่งที่สำคัญและคนอีกกลุ่มมองว่าพรหมจรรย์เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญอีกต่อไปเราลองมาฟังคำวิเคราะห์จากผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงว่าจุดประสงค์ของการคงคุณค่าพรหมจรรย์ไว้คืออะไรคำสอนเรื่องพรหมจรรย์เนี่ยส่วนตัวไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องการปกป้องแต่มันเป็นเรื่องการควบคุมผู้หญิงมากกว่านะคะควบคุมชีวิตทางเพศของผู้หญิงนะคะซึ่งอย่างที่พูดไว้ตอนแรกว่าถ้าลองวิเคราะห์ดูตีความดูเนี่ยมันอาจจะมาจากเรื่องของการสืบ
เราเป็นสังคมที่สืบสกุลทางฝ่ายชายใช่ไหมคะทางเพศชายอะไรเงี้ยนับการสืบสกุลเพราะฉะนั้นเนี่ยควบคุมวิถีชีวิตทางเพศของผู้หญิงจะได้รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยมีลูกท้องเนี่ยท้องกับผู้ชายคนไหนจะได้แบบจัดระเบียบทางสังคมในเรื่องของการสืบสกุลได้เลยอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลดั้งเดิมเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการที่ข้ออ้างคำสอนอะไรต่างๆเนี่ยการตีตราในเรื่องที่เกี่ยวกับพรหมจรรย์เธอเสียพรหมจรรย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังได้ยินอยู่ในสังคมไทยใช่ไหมคะในหลายรูปแบบด้วยกันอย่างเงี้ยคืออาจจะพูดถึงเรื่องเสียพรหมจรรย์ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับการพูดถึงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ใจแตกผู้หญิงคนนี้ถ้าพูดแบบภาษาจริงๆที่คนเขาใช้กันก็แรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นการตีตราเรื่องชีวิตทางเพศของผู้หญิงทั้งนั้นเลยในสมัยก่อนความคิดที่มีต่อการรักนวลสงวนตัวมีไว้เพื่อจัดระเบียบทางสังคมแต่วิธีการดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากทำให้แนวคิดบางอย่างไม่สามารถนำมาปรับใช้ให้เข้ากับยุคปัจจุบันในเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วและความคิดนี้ไม่สามารถนำมาปรับใช้ในปัจจุบันได้ทำไมความเชื่อนี้ยังมีอยู่หรือมันได้ให้ประโยชน์กับใครบ้างคือถ้าดูแบบผิวเผินมันเหมือนจะว่าก็ดีนะผู้หญิงเนี่ยจะไปมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ต้องระวังตัวผู้ชายก็น่าจะได้ประโยชน์ในการที่เขามีทางเลือกว่าจะเลือกผู้หญิงแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะมีผู้หญิงดีๆไว้ให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆก็มันก็ตอบยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบวิถีชีวิตทางเพศที่แบบมันขัดแย้งกันเองในตัวเองก็คือหมายความว่าในด้านหนึ่งการดำเนินชีวิตของคนจริงๆมันเปลี่ยนไปแล้วเรามีเพศสัมพันธ์เรามีความสัมพันธ์ทางเพศเรียนรู้เรื่องเพศแต่ขณะเดียวกันคำสอนก็ยังตีตราแบบเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับใครเนาะถ้าในมุมมองของตัวเองนะคะเพราะว่าเราเนี่ยผู้หญิงเป็นผู้หญิงเรามีชีวิตทางเพศแบบหนึ่งใช่ไหมคะแต่พอเรารู้ว่าถ้าเราเปิดเผยไปเราพูดไปอาจจะมีคนบางกลุ่มที่ตีตราเราอันนี้อาจจะในฝั่งผู้หญิงเนาะถ้าในฝั่งผู้ชายหรือว่าในฝั่งจริงๆก็ทุกเพศเนาะมันกลายเป็นว่าการมีความสัมพันธ์ทางเพศค่ะการที่แบบมันมีเรื่องของการควบคุมตีตราผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันยังมีภาพของผู้ชายแบบมันยังมีความคิดอยู่นะคะในสังคมที่เราได้ยินผ่านสื่อต่างๆเนี่ยว่าแบบเหมือนผู้ชายอาจจะเป็นผู้ล่าเป็นคนที่ยิ่งมีเซ็กส์มากก็ยิ่งดียิ่งมีประสบการณ์เยอะถือว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยจริงมันก็ทำให้ผู้ชายเองก็เสียโอกาสเนาะในการที่จะมีความสัมพันธ์ในชีวิตที่มันมีความหมายที่มันแบบมีเซ็กส์ที่มันfulfill เติมเต็มชีวิตเขาเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกเติมเต็มอะไรความหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ในสังคมเราก็ไม่มีความสุขใช่ไหมคะแล้วแบบการที่มันมีพลเมืองที่มันอยู่ในสังคมแล้วมันไม่ได้มีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเองจริงๆเนี่ยมันก็ลดทอนศักยภาพของคนมันลดทอนโอกาสที่คนจะพัฒนาตัวเองจริงๆมันก็ทำให้สังคมเสียโอกาสด้วยสรุปได้ว่าความเชื่อนี้ไม่ได้ส่งผลดีหรือให้ประโยชน์กับใครเลยอีกทั้งยังเป็นการลดทอนโอกาสในการพัฒนาของสังคมและในเมื่อความคิดนี้ไม่ได้ให้ประโยชน์กับใครทำไมถึงยังมีอยู่ในสังคมไทยมันยังอยู่เพราะว่ามันเป็นการเหมือนมันรักษาอำนาจของเพศชายเนาะใช่ไหมเพราะว่าการที่มันมีวิถีมีคำพูดอะไรต่างๆบรรทัดฐานทางสังคมที่ตีตราแล้วก็พยายามเพื่อที่จะตบผู้หญิงให้อยู่ในกรอบเรื่องเพศเนี่ยค่ะควบคุมจำกัดชีวิตทางเพศของผู้หญิงเนี่ยขณะเดียวกันถ้าเรามองไปฝั่งเพศชายในสังคมใช่ไหมคะสังคมไทยก็จะให้โอกาสให้อิสระทางเพศกับเพศชายมากกว่าและจริงๆคาดหวังด้วยซ้ำว่าเพศชายผู้ชายเนี่ยต้องมีประสบการณ์ต้องรู้เรื่องเพศต้องเก่งเรื่องเพศอะไรเงี้ยขณะที่ผู้หญิงต้องไร้เดียงสาเรื่องเพศอะไรเงี้ยค่ะนี่มันก็หมายถึงว่าเรายกให้เพศหนึ่งมีเสรีภาพมากกว่ามีอำนาจในการเลือกนะคะมากกว่าก็คือเพศชายแล้วก็จำกัดว่าเพศหญิงเนี่ยไม่ควรจะมีเสรีภาพในทางเพศไม่ควรจะมีอำนาจในการเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการในเรื่องเพศหรือวิถีชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการในเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบรักษาความไม่เท่าเทียมทางอำนาจที่มันโดยใช้เพศเนี่ยเป็นเกณฑ์อยู่ในสังคมอย่างเงี้ยค่ะการคงคุณค่าของพรหมจรรย์ก่อให้เกิดความไม่เท่าเทียมทางเพศในสังคม
และอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากการที่สังคมตีกรอบและปิดกั้นให้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมและขัดต่อวัฒนธรรมอันดีงามของไทย คือคนในสังคมไม่กล้าหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดหรือถกเถียงกันอย่างเปิดเผยและนั่นก็นำไปสู่ปัญหาที่เรื้อรังที่แก้ยังไงก็ดูจะไม่หายไปสักทีปัญหาท้องในวัยเรียนเป็นหนึ่งปัญหาหลักที่อาจจะดูไม่มีผลกระทบร้ายแรงแต่ถ้ามองดีๆแล้วเด็กที่เกิดมาหรือที่เราเรียกว่าอนาคตของชาติไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างมีคุณภาพนั่นก็จะส่งผลเสียต่ออนาคตเยาวชนที่เกิดมาในหลายมิติแล้วสังคมไทยจะพัฒนาขึ้นได้อย่างไรจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ปี 2003 ถึงปี 2011 อัตราการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นหญิงอายุ 10-19 ปีมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเริ่มมีจำนวนลดลงในช่วงปี 2012 ซึ่งเป็นช่วงที่เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในสังคมแต่ถึงแม้จำนวนจะลดไปยังไงอัตราการท้องไม่พร้อมของคนไทยยังคงเกินมาตรฐานโลกอยู่ดีโดยปัจจุบันประเทศไทยมีวัยรุ่นท้องไม่พร้อมมากถึง 15%ซึ่งเกินกว่าค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้คือไม่เกิน 10% นั่นเองเราทุกคนทุกเพศและทุกวัยสามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงและลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยได้เริ่มได้จากตัวเองและสถาบันครอบครัวก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะในการรณรงค์ให้พ่อแม่สถาบันครอบครัวให้ consider เรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องธรรมชาติไม่อยากให้คิดว่าเรื่องเซ็กส์แม่งเป็นเรื่องผิดบาปการปิดกั้นเราว่ามันยิ่งเป็นการยุให้เขาแบบอยากที่จะทำนู่นทำนี่ปล่อยให้เขาแบบได้เรียนรู้ด้วยตัวเองพี่ว่าให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองดีกว่าขอให้แบบก้าวเท้าเข้ามารับคุยแล้วบอกการมีลูกมันเป็นปัญหาต่อการศึกษาในอนาคตหรือในปัจจุบันเนี่ยเราก็ควรจะแบบมีการป้องกันหรือว่าเราควรจะคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปก็มีสติในการใช้ชีวิตนะโชคดีนะนอกจากนี้แล้วสังคมไทยสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้สื่อและหลักสูตรต่างๆในโรงเรียนเปิดกว้างเรื่องเพศศึกษาให้มากขึ้นเพื่อเกิดความสมดุลและเท่าเทียมกันในสังคมมันก็เริ่มได้จากคนเป็นพ่อแม่เริ่มได้จากคนแบบโรงเรียนหลักสูตรในโรงเรียนอะไรต่างๆเริ่มได้จากสื่อที่ก็อาจจะช่วยกันแบบสร้างภาพของเพศแบบใหม่ซึ่งจริงๆเราเวลาที่เรามองระบบเพศแบบใหม่นะคะความเป็นเพศการแบ่งเพศอาจจะมีความสำคัญน้อยลงไปมากเลยเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือความเป็นมนุษย์ที่มันมีความสมดุลในตัวเองมันน่าจะมีความสำคัญมากกว่า When you look at love, purity, and you look at the strong sexual urges that everyone has, it's like food. You know, we need to eat food to stay alive. It's the same. You have to have sex to stay alive. And somebody's mindset says you've got to be pure until you're marry this guy, and then he cheats on you, and the whole marriage thing falls apart. Well, you're not prepared, and your mother did not prepare you for that. Try everything once to be able to assess what is good for you, not anybody else's. จากที่ได้ฟังมาทั้งหมดแล้วเราได้รู้ว่าจุดประสงค์คืออะไรสิ่งนี้ได้ให้ประโยชน์กับใครทำไมมันถึงยังมีอยู่และแนวทางการแก้ไขปัญหาแล้วคุณล่ะจะเริ่มเปลี่ยนแปลงยังไง